สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำมินิชีสเค้กค่ะสูตรเค้กง่ายๆแต่อร่อยมากๆเลยค่ะใครชอบทานชีสเค้กห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะคะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเริ่มแรกเรามาเตรียมฐานชีสเค้กก่อนค่ะนำแครกเกอร์ลงไปบดหรือนำไปปั่นละเอียดค่ะหลังจากปั่นจนละเอียดแล้วก็นำมาเทใส่ภาชนะค่ะใส่เนยละลายลงไปเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมของแครกเกอร์และเนยละลายให้เข้ากันค่ะแครกเกอร์ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะตามที่เราชอบค่ะส่วนเนยละลายจะใช้เป็นเนยสดเค็มค่ะนำแครกเกอร์ที่ผสมได้ลงไปใส่ในถ้วยค่ะจะใช้เป็นถ้วยจีบเบอร์3217นะคะจากนั้นจะใช้เป็นถ้วยแก้วค่ะกดลงไปบนแครกเกอร์เพื่อให้เขาแน่นขึ้นค่ะหรือเพื่อนๆอาจจะใช้ช้อนก็ได้นะคะสูตรนี้จะได้ทั้งหมด12ถ้วยค่ะหลังจากที่กดแครกเกอร์ลงไปจนแน่นทั้งหมดแล้วเราก็จะนำไปพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย15นาทีค่ะต่อไปเราจะมาตีครีมชีสค่ะใส่ครีมชีสที่เรานำออกมาจากตู้เย็นนะคะแล้วก็พักไว้ให้คายเย็นให้เขามีความอ่อนตัวลงค่ะจากนั้นใช้ไม้พายปาดเพื่อช่วยให้ครีมชีสอ่อนนุ่มและกระจายตัวค่ะเสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะเปิดสปีดความเร็วสูงตีน้ำตาลทรายและครีมชีสให้เข้ากันตีจนกระทั่งครีมชีสมีความเนียนและมีลักษณะเป็นครีมค่ะจากนั้นใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีครีมชีสและโยเกิร์ตให้เข้ากันค่ะใช้เวลาไม่นานนะคะแค่ตีให้เข้ากันก็พอค่ะต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน2ฟองใส่ลงไปทีละ1ฟองค่ะแล้วก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตีจนส่วนผสมเข้ากันดีก็ให้เราปาดส่วนผสมค่ะจากนั้นใส่ไข่ไก่อีก1ฟองลงไปค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลาน้ำเลมอนหรือน้ำมะนาวค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีก็ให้เราปาดส่วนผสมค่ะต่อไปให้ใส่แป้งเค้กค่ะเสร็จแล้วเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันใช้เวลาไม่นานนะคะตีส่วนผสมแค่พอเข้ากันก็พอค่ะจากนั้นปาดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อไปให้นำส่วนผสมที่ตีได้ไปตักใส่ในถ้วยที่เรากรุด้วยแครกเกอร์ไว้ค่ะใส่จนครบทุกถ้วยแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปอบค่ะสูตรนี้จะได้ทั้งหมด12ถ้วยพอดีค่ะเขย่าพิมพ์เบาๆนะคะเพื่อให้ส่วนผสมกระจายและเรียบเนียนค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศานะคะใช้เป็นไฟบนล่างค่ะจะอบด้วยเวลา15นาทีค่ะหลังจากเค้กสุกแล้วนะคะจะก็จะนำเขามาพักไว้ให้อุ่นๆค่ะแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย6ชั่วโมงหรือข้ามคืนค่ะพอครบเวลาพักแล้วนะคะเราก็จะนำเค้กออกมาตกแต่งค่ะนำเค้กออกมาจากพิมพ์เค้กนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตกแต่งกันค่ะตกแต่งง่ายๆตามชอบนะคะวันนี้จะตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมค่ะใช้หัวบีบ 1M นะคะแล้วก็ตกแต่งด้านบนด้วยสตรอเบอรี่สดค่ะสุดท้ายทาด้วยแอปริคอตเกรสด้านบนค่ะเพื่อให้ผลไม้มีความวาวนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะใครชอบทานชีสเค้กต้องไม่พลาดเมนูนี้นะคะมินิชีสเค้กของเราสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ